ถึงวันอำลาลูกศิษย์ทุกคนด้วยวัยเกษียณผลัดเปลี่ยนจำนวนครูจะต้องพ้นยุติการสอนถึงแม้ไม่อยู่โปรดจงรับรู้ห่วงหาอาทรยังรักผูกพันแต่จำต้องจรอยู่บ้านพักผ่อนวันนี้จะกล่าวลาเรียนท่านไพรวรรณ อรกุลประธานคณะกรรมการสถานศึกษาท่านอาจารย์บุญถมสิมมาโคตรอดีตประธานคณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็สวัสดีลูกๆทุกคนนะคะแสงไฟนะคะมันส่องตานะคะวันนี้คุณครูมีความรู้สึกดีใจภูมิใจนะคะที่ได้ปฏิบัติหน้าที่อันยาวนานเป็นครูมาเนี่ยอีก1 เดือนก็จะครบ40 ปีนะคะที่เป็นครูนะคะถ้าเป็นการแข่งขันก็คงจะเป็นการแข่งขันเดินวิ่งมาราธอนเนาะครูสามารถเข้าถึงเส้นชัยนะคะได้อย่างสง่างามไม่มีบาดแผลไม่ได้รับบาดเจ็บจากการเข้าแข่งขันดังนั้นครูมีความรู้สึกภูมิใจในการประกอบอาชีพครูนะคะคือคิดย้อนหลังแล้วไม่มีความรู้สึกว่าบกพร่องคือเต็มที่กับทุกๆงานนะคะครูทำหน้าที่ครูได้อย่างสมบูรณ์นะในความคิดของครูนะคะพอถึงวันนี้อีกความรู้สึกหนึ่งก็คือใจหายนะคะที่จากนี้ต่อไปแล้วจะไม่ได้มาสอนพวกเรานะจะไม่ได้เห็นรอยยิ้มคำทักทายนะคะนั่นอีกนะคะตลอดระยะเวลาที่คุณครูสอนอยู่ที่นี่นะเป็นเวลา31 ปีลูกที่ศรีวิไลวิทยานะคะครูได้เห็นความสำเร็จของลูกศิษย์นะรุ่นแล้วรุ่นเล่านะที่ประสบความสำเร็จนะในการประกอบอาชีพนะคะในการใช้ทักษะชีวิตนะคะแล้วก็มารุ่นพวกเรานะคะครูได้เห็นการพัฒนาความรู้ความสามารถนะคะของลูกศิษย์แต่ละคนลูกศิษย์ทุกคนนะมีความรู้ความสามารถมีศักยภาพนะเพียงพอที่จะประสบความสำเร็จได้ดังรุ่นพี่เช่นเดียวกันนะคะถึงแม้ว่าครูจะยุติบทบาทด้านการสอนไม่ได้มาที่นี่อีกนะคะครูจะยังรักหวังดีผูกพันนะคะกับพ่อลูกทุกคนเสมอนะคะและจะเฝ้าดูความสำเร็จของพวกเรานะคะก่อนจะอำลานะลูกนักเรียนม.5 ม.6 นะขอบ่อยๆถ้าเห็นครูก็บอกว่าครูขานะคะใช่ไหมคะเป็นพิธีกรนะคะเสียงซอขอเอื่อยเพลงจับปีเพลงเต้นเสียงติดต้องลุยตุ๋ยตุ้ยเหน่งเด่งแน่งรักหน้าดีพร้อมน้องน่องลึงกระโผหวังว่าคงจะคิดถึงครูนะคะสุดท้ายจริงๆขออำนาจพระไตรรัตน์ช่วยขจัดมารผจญการเรียนสำเร็จผลขอให้ลูกทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะมีอนาคตที่สดใสนะคะเป็นกำลังของชาติต่อไปขอบคุณตรงจิตใจ
นะคะขออนุญาตจัดสถานที่สักครู่หนึ่งนะคะก่อนที่จะเริ่มพิธีใบสีสู่ขวัญค่ะ วัดโศกไส้สีวัดโศกวิไลพุทโธนะโมพุทธายะโสติยัมปีญาตายามดีวัดโศกไส้สีวัดโศกวิไลธัมโมพุทโธพุทธายะสาธุทุ่มแห่งเอกขอถึงจะไปอย่าค่อยยังผู้ขาทั้งหลายมือพี่ราหลอกเล่าโมเล่าพวกเล่าลูกป้าหลานลูกศิษย์ลูกขาทุกผู้ทุกคนเรียอยู่บัตรอยู่ซองแต่พอกายย้อนใจไปสู้กายสบายใจอยู่เพี้ยนอยู่ซ่านอยู่บัตรอยู่ซองเด้อคอยใจสองท่านตรงที่จะพ้นสู่พ้นจะเริ่มพ้นเกียรติอย่างใดพวกขายยาที่เห็นโซ่กันมาให้เราให้รวยให้เสียวเรียกถูกหวยให้อายุทางอายุวาตนางเตสีไปทางยาวานิพานังสาลายามุตตาโศกตกอันนี้แม่นตกไม่จานขันอันนี้แม่นขันใดตอนร้อนใส่ลายเวทเป็นฝ่ายผูกแขนเวทแหวนใส่ก้อยบากปัดหน่อยสวยสร้างวานอาหารได้หลวงแล้วมาป่วยแล้วไม่สีนี่ใครด้วยนี่เก็บปอดทรงสีทรงงามตาบาดหันจึงมีพระสาดดงโงสิทธิภาพรพรวันเวียนอิเสียนาจิเอกเตโซสยันตุภวังสยามังขาลังแขนขวนขาแผ่นบาลัยล่านั่นขวนหูขวนน้ำดูดมจินเอ้ยขวนเจ้าอยู่เร่ดงก็แห่งมาเสนอดีวันนี้ขวนเป็นคนส่งอยู่ในป่าผูกแขนขวนเจ้าเปลี่ยนประเทศท่าทั้งไกลก็ให้มาเสนอเมื่อดีวันนี้ขวนเจ้าเป็นวิสัยสูงเขตก็ให้มาเพิ่นสิน้ำเป็นปู่เอาผู้เจ้าแล้วท่านว่าบ่วงขัดเจ้าเพิ่นสิ้นเอาวันมากว่ามาเด้อขวนเด้อทั้งชาติทั้งตาแล้วไปขาทั้งจามาแล้วพ่อผู้ไว้ทั้งตาหน้าและปูนาทั้งฝ่าไปเลยเราให้โหดแหดีอันตรายในที่ขันหาใช่โยสายเพื่อนเพื่อการเรียนรู้ยังสู้ให้สุดถึงปากด้วยแรงงานสุขให้หัวใจโลกนี้เมื่อมีวันนี้ยังอยู่คนดีสุดใจหัวใจทุกคนคือสิ่งผมสีดอกดาว
ยาละเดินเข้าว่าที่จะอาจารย์แหวนอยู่ข้างที่หุบขารอดูผลงานที่ดู สิ่งใดที่จะมอบอะไรก่อนและของที่ระลึกเชิญครับ อยู่ราชการกับผู้อำนวยการอาชีพไทยและพระครูกับเจริญธรรมค่ะ ถึงวันอำลาลูกศิษย์ทุกคน ด้วยวัยเกษียณผลัดเปลี่ยนจำนวนครูจะต้องพ้นยุติการสอน ถึงแม้ไม่อยู่ โปรดจงรับรู้ ห่วงหาอาทร ยังรักผูกพัน แต่จำต้องจร อยู่บ้านพักผ่อน วันนี้จะกล่าวลา บริเวณด้านหน้าห้องประชุมแห่งนี้นะคะ ข
บื่อยเพลงจับปีเกรงเต้นเต๋งติดต้องคุยตุยตุยตุยเหน่งเด่งแม่งระนาดแห่ห้องนองน้องน่องน่องลึงลึงลึงตะโพนหวังว่าคงจะคิดถึงครูนะคะ